เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่อยากลองออกทะเลเป็นเวลา1 วัน 1 คืนณท้องทะเล300 ยอดฮัลโหลว่าไงใกล้ถึงแล้วเนี่ย จะถึงบ้านไต่ละ จริงเหรอ ในวันที่ฟ้าโปร่งพวกเราออกเดินทางจากบ้านตั้งแต่ 10 โมงโดยมีจุดหมายอยู่ที่บ้านไต่เอ็มอำเภอ300 ยอดเป็นเวลากว่า3 ชั่วโมงครึ่งบนเส้นทางสู่ท้องทะเลที่พวกเราพลาดโอกาสออกมาแล้วกว่า3 ครั้งไม่ว่าจะด้วยเรื่องโควิดหรือคลื่นลมสุดท้ายเราก็มาถึงบ้านไต่เอ็มจนได้300 ยอดมาถึงแล้วไต่ป่ะครับบ้านไต่ป่ะครับคือเอารถใหญ่จอดนี่เหรอแล้วเดี๋ยวไปยังไงต่อครับอ๋อรถแดงนี่ไปเนาะเลี้ยวเข้ามาจอดนี่เลยพอมาถึงเราต้องช่วยขนของเพื่อย้ายไปยังรถกระบะสีแดงของไต่ที่จะพาเราไปขึ้นเรือในการออกทะเลการเตรียมอุปกรณ์และอาหารให้พร้อมเป็นสิ่งสำคัญในการออกเรือกับไต่เอ็มจะถูกนำทัพโดยพ่อของเราหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่านายพรานใหญ่กับเจ้าน้องชายของเราที่จะคอยซัพพอร์ตเพื่อนๆตลอดการเดินทางพร้อมลุยไหมวันนี้เอาไอช่อนกิโลเอามาลีนอะไรนะเอามาลีนมีเหรอไม่น่ามีซ้อมแล้วซ้อมตีปลาตีหัวมึงอะพวกเราไม่ใช่นักตกปลาอาชีพหรือเซียนเบ็ดที่จะมาล่าปลาเพื่อความสนุกหากแต่เพียงการได้รับอิทธิพลจากพ่อเราที่ชอบตกปลามาดำรงชีวิตและเพื่อนๆที่อยากลองประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบชาวประมงในครั้งนี้ซึ่งสังเกตได้จากสีหน้าแววตาของทุกคนที่ล้วนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นว่าเรากำลังจะได้เจออะไรหลังจากเตรียมตัวกันเรียบร้อยพวกเราออกเดินทางไปยังจุดขึ้นเรือหาด300 ยอดที่ห่างจากบ้านไต่ไม่เกิน10 นาทีค่ายอาสาหรือกิจกรรมที่จะต้องไปสัมผัสชีวิตพื้นบ้านบรรยากาศที่ชวนหวนคิดถึงวันที่เราจะต้องซ้อนท้ายกระบะขับลุยแดดไปท่องเที่ยวตามชุมชนชาวบ้านที่พร้อมต้อนรับเราไม่นานเราก็มาถึงหาด300 ยอดบรรยากาศหาดชาวบ้านที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวท่ามกลางแสงแดดที่พร้อมจะทำให้เราเป็นลมได้ตลอดเวลาและเพื่อนๆที่กำลังโดนทะเลรับน้องกันซะแล้วนี่เรามาทำอะไรไหมเราทำเลยอุ้ยเหี้ยมันหลงเลยสัตว์ตัวหอยบาทเดี๋ยวนะเขาอ้อมไปไหนตอนแรกเราก็นึกว่าจะขึ้นเรือที่สะพานปลาง่ายๆแต่ชายหาดที่นี่ไม่มีสะพานปลาและดูเหมือนว่าเราต้องลุยทะเลเพื่อนั่งเรือเล็กไปขึ้นเรือใหญ่เท่านั้นโอเคปล่อยเลยการได้มาตกปลากับเพื่อนครั้งนี้เราอาจจะเปลี่ยนจุดโฟกัสของตัวเองจากที่เมื่อก่อนเราเป็นคนมุ่งจะตกแต่ปลาไม่สนใจสิ่งรอบข้างกลับมาซึมซับบรรยากาศรอบข้างเสียงเครื่องยนต์เรือที่กำลังแล่นไปด้านหน้าแสงแดดและเสียงคลื่นลมทะเลที่ไม่เคยหยุดพัดเราก็ไม่นึกนะว่าจะได้เห็นเพื่อนทำอะไรในวิถีชีวิตอีกแบบที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นมันทำจากที่นี่ในใจเราตอนนั้นก็แอบคิดนะว่าถ้าคนเราตัดเรื่องเงินออกไปได้บางทีเราเอาชีวิตมาใช้ในแบบชาวประมงที่นี่บ้างก็คงมีความสุขดีและก็ถึงเวลาที่เราจะไปขึ้นเรือเราไม่รู้ทุกคนรู้สึกไหมนะแต่ทุกๆครั้งที่เรารอคอยอะไรมากๆเราต่างมีความตื่นเต้นในแบบที่บอกไม่ถูกแค่เรือกำลังแล่นออกไปแล้วหันไปมองวิวรอบๆจังหวะนั้นเรารู้สึกมันเท่มากเหมือนกับเรากำลังเป็นลูฟี่ที่กำลังตามหาวันพีชเลยล่ะยังมีที่มีว่าไงลูฟี่เดี๋ยวหน่อยรับไปหน่อยดิถ่ายกูทำตัวแล้วประโยชน์อีกวะเอาละนี่ก็อยากให้เบียร์เย็นอย่างเดียวเลยฮะยังไงครั้งแรกกับเรือประมงร้อนดิเนี่ยอันนี้เอาไว้เกี่ยวปลาผมเห็นปะ
เรือพ่อก็เริ่มเตรียมอุปกรณ์ทันที คันทอยลิงเป็นเบ็ดคันแรกที่พ่อจะประกอบเสมอ ว้าวนะ การเดินทางสู่หมายแรกกับเวลากว่า 20 ชั่วโมงหลังจากนี้ บนเรือของไต่เอ็มแห่งย่านน้ำ300 ยอด ที่พวกเราจะฝากชีวิตเอาไว้บนเรือลำนี้ ระหว่างเดินทางคันทอยลิงเป็นโอกาสแรกที่เราจะได้ปลา มันเป็นการปล่อยเหยื่อลงไปท้ายเรือแล้วให้เรือลากไปเรื่อยๆ การเดินเรือกับการเมาคลื่นนับเป็นของคู่กันสำหรับมือใหม่ เพื่อนเราทุกคนก็เช่นกัน ไม่น่ารอด แต่ว่ากิ๊บอ่ะเขากิ๊บเลยกูว่าเดี๋ยวสักพักนึงกูจะตามมันไปแล้ว หน้าบูเลย และวิธีบรรเทาอาการเมาคลื่นของเพื่อนๆ จะเริ่มต้นหลังจากเรือจอดที่หมายแรก คือการได้เริ่มจับเบ็ดและจดจ่อกับมัน ในหมายแรกเป็นหมายที่เราจะเริ่มตกปลาเล็กกัน เพื่อเป็นการรอเวลาที่จะตกหมึกในตอนกลางคืน ก่อนที่จะเจอปลาใหญ่ของจริง ดีไหม ดีครับ หายเมายัง ไม่เคยเมาอะไรคนนี่มีการจับ แต่ไม่ถูกต้อง เจ็บปลาเฮ้ยถ่ายไปโทษดีเลยเฮ้ย จานบอง จับสายขึ้นมาโชว์หน่อย ยังไงครับ โอ้โห รู้สึกไงกับสองตัวนี้ ก็ดี มาครั้งนี้มันทำเป็นกัน ไม่ได้ใช่มันลึกมากเลยวะตัวนี้น่าจะกินตัวแรก มึงก็เล่นได้2ตัวนะเป็นกี่ตัวเลย เป็น2 อัน พวกเราตกกันเพลินจนถึงเย็น และเป็นช่วงเวลาที่ปลาใหญ่เริ่มออกหากินแล้ว มีไซส์ว่ะ ก็ปลาอะไรอ่ะ เขาเรียกครับ ชูหน่อยงามสวยงาม ใหญ่นะตัวเขาเกือบแขน เอาเข้าจริงๆ เมื่อเราจับคันเบ็ด เวลาจะผ่านไปเร็วมากๆ เหมือนเป็นจุดรวบรวมสมาธิทำให้เราตัดขาดจากโลกภายนอก ทันทีที่เราได้สติกลับมา และต้องหยุดชะงักให้กับวิวเบื้องหน้าโดยไม่รู้ตัว น่าอิจฉาชาวประมงที่คงได้เห็นวิวแบบนี้ทุกวัน ในยามสนธยาเป็นเวลาที่เราจะได้เริ่มออกเรือไปหมายตกหมึก เพื่อเป็นเหยื่อสำหรับการตกปลาใหญ่ในย่านน้ำลึก ไม่ลูฟี่ลูฟี่เหี้ย หมึกสัตว์ทะเลที่ชื่นชอบแสงไฟเป็นที่สุด โดยเฉพาะแสงสีเขียว การตกหมึกนั้นไม่ยากเลย เพียงใช้โยนเรืองแสงโยนลงไป แล้วรอมันมาจับ และมันจะง่ายมากถ้าหมึกมีตัว กระแสน้ำข้างขึ้นข้างแรมความสว่างของดวงจันทร์และสภาพอากาศ ทุกอย่างล้วนมีผลต่อการมีตัวของหมึก แต่บอกว่าวันนี้เป็นวันน้ำตาย เป็นภาษาชาวประมงที่บ่งบอกว่ากระแสน้ำนิ่งที่ไม่ดี พวกเราพยายามตกหมึกกันทั้งคืน ส่วนไต่ก็พยายามใช้ไฟล่อทอดแหจับหมึกให้ ปกติที่เราเคยไปหมึกจะหาได้เยอะมาก เอามาตกปลาแล้วยังเหลือกินเลย แต่คงไม่ใช่สำหรับครั้งนี้ที่เดาได้รวมกับการตกไม่ถึง50 ตัว
แน่นอนว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะสู้ยันเรือถอนสมอกลับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะตกให้เต็มที่ยามดึกเราก็ไม่คึกยามดึกเราก็ไม่ท้อตกต่อกันไปจะตี 4 ตี 5เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆเราก็ยังตกกันต่อไปสบายไหมครับช่วยมัน ดำน้ำทางนี้เอาเข้าซ้ายค่อยไปเล่นไปเป็นไงครับคือมันจะเป็นสเต็ปอย่างนี้ไหมดูนะ เฮ้ยเห็นแล้ว โอ้มาเกี่ยวนอกด้วยไปทางขวาลากไม่ต้องยกไปลากเก่งมากพ่อหนุ่มยินดีด้วยนะครับคุณดำตัวนี้อร่อยเก่งรู้สึกไงตื่นเต้นเอาต่อเล่นต่อมันไม่ใช่ปลาเลยสัตว์ อันนึงนะกูขอดูเอาต้องนานไอ้เหี้ยต่อไอ้สัตว์เอาปลายสายมาดิอุ้ยไม่ใช่แล้วเว้ยใช่เหรอตัวมันกว้างเลยอ๋ออยู่นี่ไปละใช่ใจเย็นนะสบายอะไรเนี่ยอินซีพี่ยนต์ฟ้าเวทแม่ดูฟันมาเฮ้ยใหญ่นึกว่าปลากินนี่อ่ะคาที่เป็นเอาไทยเลือดสาดเลยพูดใหญ่โชคดีที่เรากดอัดกล้องตอนปลาอินทรีกินสายลอยเราได้ทันพอดีในช่วงเช้าเราตกกันสนุกมากได้ปลาเต็มถังเย็นถังหนึ่งพอดีช่อนทะเล4เก๋าใหญ่2กระพงแดงขุนศรีสร้อยนกเขาและปลาเล็กอื่นๆอีกมากมายและที่ขาดไม่ได้คือปลาอินทรีไซส์8กิโลกรัมของเรานั่นเองแสงแดดที่อยู่กลางศีรษะก็คงถึงเวลาที่เราจะเดินเรือกลับแล้ววินาทีที่บทบาทชีวิตชาวประมงสิ้นสุดลงเมื่อเรากำลังกลับไปหาชีวิตมนุษย์เงินเดือนที่เราวางทิ้งไว้ที่ชายทะเลแต่ยังคงไว้ด้วยความรู้สึกมากมายตลอด1 วัน 1 คืนที่ผ่านมาจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กทุกคนต่างมีสิ่งที่ยังค้างกับท้องทะเลแห่งนี้เราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากกลับมาบนท้องทะเลแห่งนี้อีกครั้งคงคิดถึงแย่บรรยากาศพักผ่อนด้วยการตกปลาที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองจึงรู้ว่ามันดียังไง เนี่ยน่าทำข้าวต้มกลิ่นหอมมาก